สัญญาณดีมาแล้ว อัปเดตล่าสุดเข้าวันที่ 9 เร่งช่วยทีมหมูป่า เป้าหมายหน่วยซีล วันนี้ต้องถึงหาดพัทยา เห็นสีน้ำแล้วใจชื้น ความคืบหน้าปฏิบัติการช่วยเหลือโค้ชและเยาวชน ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่แม่สาย ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา มีรายงานว่า เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 1 กรกฎาคม ทีมสมาคมน้ำบาดาลไทยที่เริ่มงานเจาะถ้ำหลวงมาแล้ว 3 วัน สามารถเจาะหลุมน้ำใต้ดินได้เพิ่มอีก 1 หลุมลึก 50 เมตร ทำให้ขณะนี้มีหลุมที่สามารถระบายน้ำใต้ดินออกจากถ้ำหลวงเป็น 2 หลุม ซึ่งตอนนี้สามารถระบายน้ำได้หลุมละ 50 คิว หรือ 1 ชั่วโมง 100 คิว ควบคู่กับการสูบน้ำออกทางหน้าถ้ำ ที่ขณะนี้มีเครื่องสูบน้ำพญานาค จากจังหวัดนครปฐมเข้ามาสมทบ โดยลักษณะของน้ำที่ไหลออกมามีสีใส ซึ่งเป็นสัญญาณดี เพราะไม่มีน้ำจากภายนอกมาเติม และทำให้ทีมงานดำน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านทีมดำน้ำมีการลำเลียงอุปกรณ์เป็นจำนวนมากเข้าไปภายในถ้ำ โดย Facebook ไทย Navy SEAL แจ้งผลการทำงานของหน่วยซีลว่า เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาไปได้ถึงบริเวณโถง 3 ซึ่งเป็นจุดที่มีน้ำท่วมสูง เจ้าหน้าที่มีการวางเชือก เส้นเบสไลน์นำทางจากโถง 3 มุ่งหน้า 3 แยก เบื้องต้นทำได้ประมาณ 200 เมตร โดยเป้าหมายของหน่วยซีลคือพยายามไปให้ถึงหาดพัทยา ที่คาดว่าเป็นจุดที่เด็กๆและโค้ชติดอยู่ให้สำเร็จ โดยก่อนไปถึงหาดพัทยา หน่วยซีลและทีมดำน้ำต้องผ่านบริเวณ 3 แยก ที่มีน้ำท่วม 1 กิโลเมตรไปให้ได้ อุณหภูมิภายในถ้ำล่าสุด 12 องศา ขณะที่ตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่เร่งอัดออกซิเจนเข้าขวดอากาศ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำขวดอากาศเข้าไปวางเป็นระยะทุกๆ 25 เมตร เพื่อให้การดำน้ำของเจ้าหน้าที่ไม่ขาดระยะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวค้นนะคะ รักทุกคนค่ะ